우리 같이 합독하신 말씀으로 어찌 그리 아름다운지요라는 제목의 말씀으로 말씀을 나누도록 เราแบ่งปัน 하겠습니다. พระวจนะโดยผ่านข้อพระวจนะที่เราอ่านไปนะครับโดยหัวข้อช่างงดงามอะไรเช่นนี้ครับ 저와 여러분들이 오늘 말씀을 다 듣고 나면 무엇이 어찌 그리 아름다운지에 대한 답이 나오셔야 됩니다. วันนี้หลังจากที่เราฟังเมสเสจจบไปขอให้เรามีบทสรุปครับว่าอะไรกันที่งดงามเช่นนั้น 하나님이 우리를 부르셨을 때에는 뭔가 주시기 위해서 우리를 부르신 거예요. เพราะในตอนที่พระเจ้าทรงเรียกเรานะครับพระเจ้าเรียกเพราะพระเจ้าจะให้ 그래서 하나님이 주실 것을 기대하면서 여러분들은 반드시 받을 것을 받아야 됩니다. เพราะฉะนั้นขอให้เราคาดหวังในสิ่งที่เราได้รับและเราต้องได้รับในสิ่งที่เราสมควรจะได้รับครับ 다시 한번 여러분 선교에 대해서 잠깐 서두로 ทุก 말씀드리면요. ท่านครับในบทนำนี้เราจะมาพูดถึงพันธกิจด้วยกัน 저와 여러분들은 선교의 자리에 있는 겁니다. เราอยู่ในที่ที่ทำพันธกิจครับ 선교는 뭐냐? พันธกิจคืออะไร 하나님이 가장 원하시는 거예요. คือสิ่งที่พระเจ้าทรงต้องการที่สุดครับ 처음부터 하나님의 지상 명령이에요. เป็นคำสั่งแรกของพระองค์พระผู้เป็นเจ้า 이 땅에 오신 예수님께서 승천하시기 전에 마지막으로 명령하시고 요구하시고 부탁하신 거예요. และเป็นคำสั่งสุดท้ายที่พระเยซูคริสต์ทรงตรัสไว้ทรงตรัสสั่งไว้ทรงฝากมอบไว้ให้แก่เรา 한마디로 얘기하면 하나님의 뜻이죠. ถ้าพูดเป็นคำเดียวคือน้ำพระทัยของพระเจ้าครับ 이 선교를 통해서 하나님은 하나님의 나라를 확장하시겠다는 และ 거예요. ด้วยผ่านการทำภารกิจนี้พระเจ้าจะทรงขยายแผ่นดินของพระองค์เอง 그 일에 우리를 사용하시겠다는 แล้ว 겁니다. ในการงานเหล่านี้พระองค์จะทรงใช้เรา 그래서 일반적으로 보면요. เพราะฉะนั้นถ้าเราดูโดยทั่วไปนะครับ 같은 문화권, 같은 언어권에 있는 사람을 전도라고 하고 คนที่อยู่ในวัฒนธรรมเดียวกันภาษาเดียวกันเราจะเรียกว่าการประกาศครับ 문화가 다르고 언어가 다른 사람들한테 가서 이 하나님 나라를 확장시키는 이 일을 우리는 선교라고 얘기를 합니다. และการงานในการขยายแผ่นดินของพระเจ้าในพื้นที่ที่ต่างวัฒนธรรมต่างภาษา เราจะเรียกสิ่งนี้ว่าพันธกิจ 근데 사실은 그런 의미도 있지만 넓게 보면요. แต่ถ้าเรามองดูในมุมกว้างๆนะครับ 저와 여러분들한테 있어서 불신자들은요 모두 전도와 동시에 선교의 대상이에요. สำหรับเราแล้วผู้ไม่เชื่อทุกคนล้วนเป็นเป้าหมายของการประกาศและการทำภารกิจทั้งสิ้น 왜냐? ทำไมครับ 전에는 우리와 문화가 같았는데 เพราะเมื่อก่อนเราเคยอยู่ในวัฒนธรรมเดียวกัน 전에는 우리와 언어가 같았는데 เมื่อก่อนนั้นเราเคยอยู่ในภาษาเดียวกัน 이제는 우리가요 แต่ตอนนี้ 구원받아서 하나님의 자녀가 되고 เราได้รับความรอดและได้กลายเป็นลูกของพระเจ้า 영생의 소망을 얻고 나니까 หลังจากที่เราได้รับความหวังแห่งชีวิตนิรันดร์ 언어가 달라졌어요. ภาษาถูกเปลี่ยนครับ 문화가 달라졌어요. วัฒนธรรมถูกเปลี่ยนครับ 그래서 우리가 불신자를 만나면 전도와 동시에 선교입니다. เพราะฉะนั้นการที่เราเจอกับผู้ไม่เชื่อนั่นคือการประกาศและในเวลาเดียวกันนั่นคือการทำภารกิจด้วย 왜냐 우리가 하는 말을 잘 이해를 못해요. เพราะว่าอะไรเพราะคำภาษาที่เราพูดไปเขาฟังไม่ค่อยรู้เรื่องครับ 우리가 새로운 삶으로 변화돼서 살아가는 우리의 삶의 문화를 불신자들은 이해를 못해요. และผู้ไม่เชื่อไม่สามารถที่จะดำเนินไม่สามารถที่จะตระหนักได้ถึงการดำเนินชีวิตที่เปลี่ยนไปและวัฒนธรรมที่เปลี่ยนไปของเรา 우리 온라인으로 지금 치앙라이에서도 들어와 계시는데요. ตอนนี้ในออนไลน์มีเชียงรายเข้ามาฟังด้วยนะครับ 여러분들 방콕에 계시면 모르지만 เราอยู่กรุงเทพเนี่ยเราไม่รู้หรอกครับ 지금 치앙라이는 조금 있으면 주무셔야 돼요. แต่ว่าเชียงรายเนี่ยอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ต้องนอนแล้วครับ 주무셔야 되는데 지금 말씀 앞에 나오신 거예요. คือจริงๆต้องนอนแล้ว แต่ตอนนี้มายืนอยู่ต่อหน้าพระวจนะ 문화가 바뀐 겁니다. วัฒนธรรมถูกเปลี่ยนครับ 그래서 저와 여러분들이 이 땅 사는 동안 เพราะฉะนั้นในการดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้ของเรา 여러분들이 선교라는 단어 앞에 여러분들의 결론이 있으셔야 돼요. ขอให้เรามีบทสรุปในคำว่าพันธกิจของเราครับ 그래서 제가 먼저 말씀드리면 เพราะฉะนั้นอาจารย์ขอพูดก่อนเลยครับ 저한테 있어서 선교란 어떤 결론이냐? สำหรับอาจารย์แล้วอาจารย์มีบทสรุปแบบไหนในคำว่าพันธกิจ 새로운 고향이 생긴 거예요. คือการมีบ้านเกิดใหม่ครับ 저한테 고향은요? สำหรับอาจารย์นะครับบ้านเกิดเนี่ย 당연히 한국 사람이니까 한국이지. แน่นอนครับว่าเป็นคนเกาหลีก็เลยต้องเป็นเกาหลีครับ 근데 저한테 태국이라는 새로운 고향이 생긴 거예요. แต่อาจารย์กลับเกิดบ้านเกิดใหม่ที่ชื่อว่าประเทศไทย 이건 제가 선택한 게 아니라 อันนี้ไม่ใช่อาจารย์เป็นคนเลือกเองครับ 물론 한국도 제가 선택한 건 แน่ 아니죠. นอนว่าเกาหลีก็อาจารย์ก็ไม่ได้เป็นคนเลือกเองเหมือนกัน 그러나 그건 제가 태어나 보니까 한국이었고 แต่อันนั้นคือเกิดมาก็อยู่เกาหลีแล้ว 사는데 하나님이 저에게 태국이라는 선교지를 주셨어요. แต่ในการดำเนินชีวิตพระเจ้าให้พื้นที่ทำภารกิจที่ชื่อว่าประเทศไทยกับอาจารย์ 그래서 태국이 저한테는 제2의 고향이 됐는데요. ก็เลยกลายเป็นบ้านเกิดหลังที่สอง 제2 고향은 이 고향을 통해서 저는 어디로 가느냐?
본향으로 가는 거예요. แล้วโดยผ่านบ้านเกิดนี้จะกลับไปสู่บ้านเกิดดั้งเดิมครับ 영원히 하나님이 계시는 영원한 본향으로 가는 거예요. ไปสู่บ้านเกิดที่แท้จริงที่ชื่อว่าแผ่นดินของพระเจ้า 제가 아무리 부족하지만 그래도 선교 현장에 나왔는데 천국으로 안 ไม่ 가겠습니까? ว่าอาจารย์จะขาดสนแค่ไหนอย่างน้อยอยู่ใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ทำภารกิจจะไม่ไปสวรรค์แล้วฮะ 그래서 저에게 선교란 뭐냐? เพราะฉะนั้นการทำภารกิจสำหรับอาจารย์นั้นคืออะไร 새로운 고향을 얻은 거예요. คือการมีบ้านเกิดหลังใหม่ครับ 그 새로운 고향을 얻었다는 증거로 แล้วหลักฐานที่บ่งบอกว่ามีบ้านเกิดหลังใหม่ 새로운 가족이 생긴 거예요. อาจารย์ได้มีครอบครัวใหม่ด้วยครับ 저한테는요, สำหรับอาจารย์เองนะครับ 태국 사람들이 저한테는 가족이 될 수 있다는 거예요. คนไทยสามารถกลายเป็นครอบครัวได้ 왜요? ทำไมครับ 고향이 같아졌으니까. เพราะว่ามีบ้านเกิดเดียวกัน 그래서 이 새로운 가족이 생겼다는 것은요, และการที่มีครอบครัวใหม่นะครับ 사실은 세상이 이해를 못하는 거예요. เอาเข้าจริง ๆ คือสิ่งที่โลกไม่สามารถเข้าใจได้ครับ 여러분, ทุกท่านครับ 이 성교를 이해하면요, 여러분들이 새로운 가족이 생기는 거예요. ถ้าเราเข้าใจการทำภารกิจนะครับเราจะเข้าใจได้ว่าเรามีครอบครัวใหม่ 성교 때문에 그 누구보다도 가까워지는 거예요. เพราะคำว่าพันธกิจเราใกล้ชิดกว่าคนอื่น 여러분, 돈 얘기를 해서 미안한데요. ขอโทษที่พูดเรื่องเงินนะครับ 여러분, 가족도 할 수 없고 가족도 못하는 헌금을 성교 때문에 하는 거예요. ทุกท่านครับเงินถวายที่กับครอบครัวเนี่ยไม่สามารถให้ได้ แต่ถวายได้เพราะการทำภารกิจ 그러니까 진짜 새로운 가족이 생긴 거예요, มัน 여러분. เลยขึ้นชื่อว่าเป็นครอบครัวใหม่จริง ๆ ครับ 그래서 새로운 가족이 생기다 보니까 และพอมีครอบครัวใหม่ 새로운 고향과 새로운 가족이 생기다 보니까 뭐가 생기느냐? โดยผ่านการมีบ้านเกิดใหม่ครอบครัวใหม่เกิดอะไร 새로운 미래가 생긴 อนา 거예요. คตใหม่ครับ 이제 새로운 고향에서 새로운 가족들과 함께 영원한 하나님의 나라로 들어가는 거예요. ในบ้านเกิดใหม่กับครอบครัวใหม่ไปสู่อนาคตที่ชื่อว่าแผ่นดินสวรรค์ 여러분, 우리가 어떻게 하나님의 나라를 들어갈 수 있지요? ทุกท่านครับเราเข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้าได้ยังไงครับ 성교라는 단어가 나왔으니까요. ไหนๆก็พูดถึงคำว่าพันธกิจแล้ว 여러분, 우리 외국 사람이 태국에 들어오려면요, ทุกท่านครับคนต่างชาติมาอยู่ประเทศไทย 반드시 조건이 있어야 돼요. มีเงื่อนไขครับ 일단은 여건이 있어야 อย่า 돼요. งแรกเลยคือต้องมีพาสปอร์ต 여건이 없다? ถ้าไม่มีพาสปอร์ต 안 돼요. เข้าไม่ได้ 아무리 무비자지만요, 무비자도 비자예요. ไม่ว่าจะเป็นไม่มีวีซ่านะครับไม่มีวีซ่าก็ชื่อว่าวีซ่าเหมือนกัน 비자가 있어야 돼요. ต้องมีวีซ่า 또 하나 อีกอย่างหนึ่ง 입국 카드가 있어야 돼요. ต้องมีใบเข้า 마찬가지로 태국 분들이 한국에 들어가실 때도 งั้น 마찬가지죠. เช่นเดียวกันครับในตอนที่คนไทยเข้าเกาหลีก็ต้องเป็นอย่างนั้น 여건이 있어야 되고 비자가 있어야 ต้อง 되고 มีพาสปอร์ตต้องมีวีซ่า 그 다음에 입국 카드가 있어야 แล้วก็ 돼요. ต้องมีการเข้าประเทศ 아무리 부자도 아무리 가난한 사람도 그게 필요한 거예요. ไม่ว่าจะเป็นคนที่รวยขนาดไหน หรือไม่ว่าจะเป็นคนที่จนขนาดไหน ก็จำเป็นสิ่งนี้ 와서는 한국 사람이 태국에 들어와서는 부자와 가난한 사람의 차이가 있을지는 แน่ 모르겠지만 นอนครับว่าเข้าประเทศมาแล้วอาจจะมีความแตกต่างระหว่างคนรวยกับคนจน 들어가는 조건은 똑같아요. แต่เงื่อนไขในการเข้าเหมือนกันครับ 그럼 우리가 다른 나라 가는데 이런 조건이 있듯이 งั้นเหมือนกับที่เราไปประเทศอื่นยังมีเงื่อนไข 하나님은 하나님의 나라로 들어오는 데 있어서 조건을 만드셨어요. งั้นพระเจ้าก็สร้างเงื่อนไขในการเข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้าครับ 그 조건이 뭐냐? เงื่อนไขนั้นคืออะไร 첫째는 อย่างแรก 죽어야 돼요. ตายก่อนครับ 죽지 않으면 하나님 나라를 갈 수가 없어요. ถ้าไม่ตายไปไม่ได้ครับแผ่นดินของพระเจ้า 근데 죽는데 어떻게 죽어야 되는 แต่ 거냐? ตายยังไง 죽었는데 거듭나야 돼요. ต้องตายแต่บังเกิดใหม่ด้วย 거듭나지 않은 사람은 คนที่ไม่ได้รับการบังเกิดใหม่ 죽었지만 천국 가는 게 아니라 ตายไปแล้วแต่ไม่ใช่ไปสวรรค์ครับ 지옥 가는 แต่ 거. เขาจะลงนรกครับ 그러면 거듭나고 죽고 거듭나서 어떻게 해야 되느냐? 십자가의 도를 따라가야 되는 거예요. งั้นคนที่ตายและได้รับการบังเกิดใหม่ ต้องทำยังไงต่อตามทางของไม้กางเขนครับ 성경에 뭐라고 기록되어 있냐? 거듭나지 않고는 하나님 나라를 볼 수 없다 เพ 그랬어요. ราะพระคัมภีร์บอกแบบนี้ครับว่าถ้าไม่ได้รับการบังเกิดใหม่ จะไม่ได้เห็นแผ่นดินของพระเจ้า 그래서 죽었는데 거듭난 사람은 하나님의 나라를 갈 수 있어요. นั่นหมายความว่าคนที่ตายแล้วได้รับการบังเกิดใหม่เขาจะได้ไปสู่แผ่นดินของพระเจ้า 근데 언제 볼 수 있느냐? แต่ว่าจะได้เห็นตอนไหน 거듭났다는 증거로 십자가의 도가
나에게 능력이 될 때 하나님의 나라가 보여지는 ห 거예요. ลักฐานที่บ่งบอกว่าเขาได้รับการบังเกิดใหม่แล้วเรื่องของไม้กางเขนจะกลายเป็นฤทธานุภาพของเขาเขาจึงมองเห็นแผ่นดินของพระเจ้า 그래서 여러분 이 말씀이 이해가 되어지면 เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจพระวจนะนี้นะครับ 오늘 제목대로 어찌 그리 아름다운지요. 이 말씀이 좀 이해가 쉽습니다. เราถึงจะเข้าใจคำว่าช่างงดงามอะไรเช่นนี้ครับ 여러분 무엇이 어찌 그리 อะ 아름다웁니까? ไรคือสิ่งที่งดงามขนาดนั้นล่ะครับ 여호와 우리 주의 이름이 아름답다는 거예요. พระนามของพระยาเวห์ข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านายของข้าพระองค์ทั้งหลายเนี่ยแหละครับที่งดงาม 여러분 오늘 시편은요. 첫 1절이 여호와 우리 주로 시작해요. พระวจนะในสดุดีบทที่8นะครับเริ่มต้นด้วยคำว่าข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านายของข้าพระองค์ทั้งหลาย 여러분 여호와도 하나님이고 우리 주도 하나님이잖아요. ทุกท่านครับพระยาเวห์ก็เป็นพระเจ้า องค์เจ้านายก็เป็นพระเจ้า 근데 오늘 이 두 단어를 같이 쓰는 거예요. แต่วันนี้ใช้สองคำนี้พร้อมกัน 여호와는 엘로힘이에요. พระยาเวห์บ่งบอกถึงเอโลฮิมครับ 이 엘로힘이 단수로 쓰이면 하나님이고 เอโลฮิมถ้าใช้เป็นเอกพจน์คือพระเจ้า 복수로 쓰이면 하나님을 수종들은 천사들로 되는 표현이 되는 แต่ 거예요. ถ้าใช้เป็นพระหูพจน์นะครับจะกลายเป็นเหล่าทูตสวรรค์ที่นมัสการและรับใช้พระเจ้า 근데 오늘 이 여호와는 하나님 우리 주. แต่ว่าในคำว่าองค์เจ้านาย 우리 주는 뭐냐? 아도나이 아도나이. คือคำว่าอาโดนายครับ 그러니까 위대하신 우리 언약의 하나님이라는 거예요. นั่นหมายความว่าพระเจ้าแห่งพันธสัญญาผู้ทรงสูงส่งที่สุดของเรา 그 이름이 และพระนามนั้น 그 이름이 아름답다는 พระ 거예요. นามนั้นแหละครับที่งดงาม 그럼 여러분 이 단어가 성경을 이해하지 않은 사람이 들으면 이해할 수 있는 และ 단어겠습니까? ทุกท่านครับคำนี้ถ้าไม่เข้าใจคำว่าพันธกิจเนี่ยคิดว่าจะเข้าใจไหมครับ 근데 이 이름이요 온 땅에 และพระนามนี้ไปที่ไหน ทั่วทั้งแผ่นดิน 온 땅에 이 이름이 아름답고요. ทั่วทั้งแผ่นดินพระนามนี้งดงามครับ 그 아름다운 이름이 주의 영광으로 하늘을 덮었다는 거예요. และพระสิริของพระองค์นั้นครอบปกครองทั่วท้องฟ้า 여러분 우리가요 뭐가 아름답느냐? 독한갑. 관계가 아름다운 거예요. อะไรคือความงดงาม ความสัมพันธ์ครับที่งดงาม 우리가 하나님이 우리 하나님이 되신다는 그리고 우리가 하나님의 자녀가 되고 우리가 하나님 앞에 구원받은 자가 된다는 이 관계가 아름다운 거예요. การที่พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเราการที่เราเป็นลูกของพระเจ้าการที่เราเป็นประชากรของพระเจ้าการที่เราเป็นคนของพระเจ้าที่ได้รับความรอด ความสัมพันธ์เนี่ยแหละครับที่งดงาม 우리에게 그 관계를 허락해 주신 그분이 우리가 보기에 아름다운 거예요. และพระองค์ผู้ทรงอนุญาตความสัมพันธ์นี้ให้กับเราพระองค์เห็นว่านี่แหละคืองดงาม 왜요? 그분이 우리를 아름답다 해주셨기 เพราะ 때문에. อะไรเพราะพระองค์ทรงเรียกเราว่าเรางดงามครับ 여러분 우리가 땅을 보고 하늘을 보면 어떤 생각이 ทุ 납니까? กท่านครับถ้าเรามองแผ่นดินแล้วมองไปที่ฟ้าเนี่ยเราจะรู้สึกยังไง 여러분 땅을 보면 땅을 보고 사는 사람들이 특징이 뭔지 아세요? เอกลักษณ์ของคนที่ใช้ชีวิตแบบก้มหน้ามองแผ่นดินคืออะไรรู้ไหมครับ 여러분 이 땅만 보면 불안해요. ถ้ามองแค่แผ่นดินนะครับทุกอย่างคือความไม่แน่นอน 사람들이 문제가 생기면 어떻게 하는지 압니까? ทุกท่านรู้ไหมครับว่าถ้ามนุษย์มีปัญหาเนี่ยเขาจะทำกันยังไง 땅만 보고 사는 사람들의 특징은요 문제가 생기면 에갈락? 좌우만 살펴요. เอกลักษณ์ของคนที่มีปัญหานะครับไม่ใช่เอกลักษณ์ของคนที่มองเพียงแค่แผ่นดินนะครับเมื่อเขาเผชิญกับปัญหาเนี่ยเขาจะมองแค่ซ้ายขวา 이 땅에 살면서 문제가 생기니까 เพราะว่าใช้ชีวิตในโลกแล้วมีปัญหา 그 문제 해결을 하려고 왼쪽 오른쪽만 เพื่อที่จะแก้ไขปัญหานี้เขาจึงมองแค่ซ้ายและขวาครับเพื่อแก้ไขปัญหานี้ 그게 땅의 수준이에요. นั่นคือระดับของแผ่นดินค 근데 รับ 하늘을 진짜 아는 แต่ 사람은요 คนที่รู้จักฟ้าจริงๆนะครับ 문제가 생기면 เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น 좌우를 살피는 것이 아니라 먼저 하늘을 ก่อนที่ 바라본다니까. เขาจะมองดูซ้ายขวาครับเขาจะมองไปสู่เบื้องบนครับ 그러니까 좌우만 보는 수준이랑 우리는 하늘을 바라보는 그 수준 가운데 있을 때 하나님의 영광이 무엇인지를 아는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นเหนือกว่าระดับที่มองดูซ้ายขวาเมื่อเรามองไปสู่เบื้องบนเราถึงจะรู้ครับว่าพระสิริของพระเจ้านั้นคืออะไร 반대로 하나님의 영광이 무엇인지를 아는 사람은 문제가 생기면 하늘을 바라보게 돼 있어요. และผู้ที่รู้ถึงพระสิริของพระเจ้าเมื่อเผชิญกับปัญหาเขาจะมองไปสู่เบื้องบนครับ 근데 우리가 그 여호와의 이름이 아름답다고 했는데 그 하나님이 어떤 하나님이시기에 우리가 아름답다라고 แล้ว 합니까? เราบอกว่าพระยาเวห์พระนามของพระองค์นั้นงดงาม แล้วทำไมพระองค์ทำอะไรเราจึงมองว่าพระองค์งดงามนะครับ 오늘 5절에 보면요. ถ้าเราดูในข้อที่5นะครับ
그를 하나님보다 조금 못하게 하시고 영화와 존귀로 간을 씌우셨다 그랬어요. พระองค์ทรงสร้างเขาให้ต่ำกว่าพระองค์แต่หน่อยเดียวและทรงสวมศักดิ์ศรีและความมีอำนาจให้เขา 사람을 ให้มนุษย์ 곧 우리를 หรือก็คือเราเนี่ยแหละครับ 하나님보다 조금 못하게 했대요. 조금 พระ 못하게. องค์ทรงสร้างเราให้ต่ำกว่าพระองค์แต่หน่อยเดียว 여러분 우리가 고백하건대 우리가 하나님보다 조금 ทุก 못합니까? ท่านครับเอาสารภาพกันตรงๆครับว่าเราแย่กว่าพระเจ้าหน่อยเดียวจริงเหรอครับ 어떻게 이런 표현을 쓰셨는지 모르겠어요. แต่ไม่รู้ว่าอธิบายแบบนี้ได้ยังไง 하나님보다 아니 하나님이랑 비교 자체가 안 되는 거지요. เอาเข้าจริงๆ เทียบกับพระเจ้าไม่ติดด้วยซ้ำ 근데 우리를 하나님보다 조금 못하게 지으셨다는 แต่ 거예요. บอกว่าพระองค์ทรงสร้างเราให้ต่ำกว่าพระองค์เพียงหน่อยเดียว 그래서 조금 못하기 때문에 대적들로부터 보호하시는데 และเพราะเราต่ำกว่าพระองค์เพียงหน่อยเดียว พระองค์จึงปกครองเราปกป้องเราจากเหล่าศัตรู 여러분 일단 대적이라고 했을 때는 힘 있는 사람이잖아요. ก่อนอื่นเลยถ้าเราพูดถึงศัตรูนะครับเขาคือคนที่มีอำนาจถูกไหมครับ 그 힘 있는 사람이랑을 대적하는데 누구를 사용하느냐? แล้วพวกเขาพระองค์เนี่ยทรงปกป้องเราจากเหล่าศัตรูแต่พระองค์ทรงใช้ใคร 어린아이를 사용하는 거예요. ใช้ 어린아이. ทารกครับ 오늘 어린아이를 사용하신다고 나와 있어요. วันนี้พระวจนะบอกว่าใช้ทารกครับ 저 어린아이들과 젖먹이들. และเหล่าเด็กน้อย 어린아이와 젖먹이의 특징이 뭐죠? เอกลักษณ์ของทารกกับเด็กน้อยคืออะไรครับ 약한 거예요, 약한 거예요. อ่อนแอครับ 연약해요, 연약해요. เด็กอ่อนและทารกครับอ่อนแอครับ 여러분, 우리가요, 우리 인간이요, มนุษย์เรานะครับทุกท่าน 약하기로 따지면 ถ้าเราดูในหน้าของความอ่อนแอนะครับ 한없이 약한 게 우리 인간이에요. อ่อนแออย่างไม่มีที่สิ้นสุดนั่นคือมนุษย์ 보통 암이 뭡니까? 암. ทุกท่านครับมะเร็งคืออะไรครับ 눈에 잘 보이지도 않는 세균이에요. คือตัวแบคทีเรียเล็กๆ ที่ตามองไม่เห็น 그 세균이 들어와서 แบคทีเรียนั้นเข้ามา 암에 걸리는 거예요. แล้วก็เป็นมะเร็ง 제가 말라리아 걸려봐서 아는데요. อาจารย์เคยเป็นมาลาเรียอาจารย์เลยรู้นะครับ 말라리아에 걸리면 2명 중에 1명은 죽는다는 거예요. มาลาเรียคือถ้าเป็น2คนคนหนึ่งต้องตาย 근데 그 말라리아가 뭐냐? แต่มาลาเรียคืออะไรรู้ไหมครับ 모기가 알을 깐 거예요. คือการที่ยุงเนี่ยฟักไข่ 그래서 이 알이 온몸을 돌아다니는 แล้ว 거예요. ไข่เนี่ยมันก็วนอยู่ในร่างกายเนี่ยแหละ 그 알을 찾으면 살아나는 거고 그 알을 못 찾으면 죽는 거예요. ถ้าหาไข่เจอก็จะไม่ตาย ถ้าหาไม่เจอคือตาย 그 약하기로 따지면 그렇게 약해요. งั้นถ้าเราดูในด้านของความอ่อนแอนะครับอ่อนแอยังไม่มีที่สิ้นสุดเลย 강하기로 따지면요. และแต่กลับกันถ้าเราดูในด้านของความแข็งแกร่งล่ะครับ 강하기로 따지면 비행기를 만들었는데 그 비행기가 하늘을 떠다녀요. สร้างเครื่องบินบินอยู่บนท้องฟ้า 그게 우리 인간이에요. นั่นแหละครับมนุษย์ 그런 연약한 그 인간들 중에서 가장 연약한 어린아이와 젖먹이를 통해서 대적을 물리치는 거예요. และพระองค์จะทรงใช้เด็กอ่อนและทารกที่เป็นผู้ที่อ่อนแอที่สุดในบรรดามนุษย์ในการป้องกันจากเหล่าคู่อริและยับยั้งศัตรูครับ 그것은 아무리 연약해도요. เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคนที่อ่อนแอขนาดไหนนะครับ 하나님이 그 연약한 자와 함께 하시면 ถ้าพระเจ้าทรงอยู่ร่วมกับเราผู้ที่อ่อนแอนั้น 그 능력이 나타난다는 ฤ 거예요. ทธานุภาพนั้นจะปรากฏออกมา 그래서 주의 손가락으로 지으셨다 그랬는데요. แล้วก็เขียนว่าเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์นะครับ 성경에서 주의 손가락은 주의 능력을 나타내는 거예요. ถ้าแปลตามตัวเกาหลีนะครับแปลว่าพระองค์ทรงสร้างด้วยนิ้วของพระองค์ 그래서 주의 손가락으로 지으신 하늘과 달과 별을 우리가 볼 수 있게 하신다는 거예요. และพระองค์ทรงให้เรานั้นได้มองเห็นถึงดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวต่างๆ ที่พระองค์ทรงสร้างด้วยนิ้วของพระองค์ 우리가 영원히 하나님 나라에서 하나님이 지으신 그 해와 달과 별과 영원히 있는 거예요. นั่นหมายความว่าเราจะมองเห็นสิ่งต่างๆ เหล่านี้ที่พระเจ้าทรงสร้างไว้ในแผ่นดินสวรรค์ร่วมกับพระองค์ครับ 그러면서 오늘 본문은 뭐라고 얘기합니까? แล้วข้อพระวจนะในวันนี้กล่าวว่าอะไรครับ 사람이 무엇이냐 이거예요. มนุษย์เป็นผู้ใดเล่า 우리 사람만 유일하게 하나님의 형상을 닮은 피조물이에요. มีแค่มนุษย์เท่านั้นครับที่เป็นสิ่งทรงสร้างที่ถูกสร้างตามพระฉายาของพระเจ้า 하나님은 처음부터 우리를 신은 아니지만 신적 존재로 지으신 거예요. ตั้งแต่แรกพระเจ้าสร้างเราไม่ได้ให้เป็นเทพนะครับแต่เป็นตัวตนที่คล้ายกับพระเจ้า 근데 우리가 이 사실을 놓친 แต่ 거예요. เราสูญเสียสิ่งนี้ไปต่างหาก
그게 하나님이 다시 한번 말씀하신 거예요. พระเจ้าก็เลยตัดอีกครั้งหนึ่งไงครับ 이 시편 기자가 이야기하기를 사람이 그렇다면 인자가 누구냐? แล้วนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ผู้เขียนสดุดีถึงกล่าวแบบนี้ครับว่ามนุษย์เป็นผู้ใดเล่าบุตรของมนุษย์เป็นใครเล่า 하나님은 우리를 사람으로 พระ 지으셨는데 เจ้าทรงสร้างเราให้เป็นมนุษย์ 다시 말하면 하나님의 형상대로 หรือ 지으셨는데 ถ้าพูดใหม่ก็คือถูกสร้างตามพระฉายาของพระเจ้า 여기서 인자는 뭐냐? แต่ในนี้บุตรของมนุษย์เนี่ยพูดถึงใคร 이 하나님의 형상을 잃어버린 พูดถึงเราผู้คนที่สูญเสียพระฉายาของพระเจ้าครับ 그래서 죽을 수밖에 없는 และกลายเป็นตัวตนที่จะต้องตายไป 유한한 이 존재를 의미하는 거예요. เป็นตัวตนที่มีขีดจำกัด 하나님이 우리를 처음에 지으셨을 때는 하나님의 형상대로 완전한 존재로 ใน 지으셨는데 ตอนที่พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ในครั้งแรกพระเจ้าทรงสร้างให้มนุษย์มีพระฉายาของพระเจ้าที่สมบูรณ์แบบ 그래서 그 완전한 존재를 유지하도록 하나님이 และ 말씀하셨는데 พระองค์ทรงตรัสพระวจนะคำเพื่อให้มนุษย์ใช้ชีวิตอย่างสมบูรณ์แบบนั้นต่อไป 약속하셨는데 พระองค์ทรงสัญญาไว้ 그래서 그 약속만 하면 แล้วถ้าตามสัญญานั้น 죄와 상관없이 영원히 하나님처럼 하나님과 함께 사는 ก็ 건데 จะใช้ชีวิตอยู่เหมือนพระเจ้าอยู่ด้วยกันกับพระเจ้าจนถึงนิรันดร์ 그 약속을 어긴 이후에 우리 사람은 어떻게 됐느냐? แต่มนุษย์หลังจากที่ทำลายพันธสัญญานั้นเกิดอะไรขึ้น 결국 죄로 인해서 죽을 수밖에 없는 유한한 존재, 불완전한 존재가 돼버렸다는 ท้าย 거예요. ที่สุดกลายเป็นตัวตนที่มีขีดจำกัดตัวตนที่จะต้องตาย 근데 그런 우리를 하나님보다 조금 못하게 인정하셔서 우리를 돌보신다는 거야. และเราที่เป็นอย่างนั้นแหละครับที่พระองค์ทรงสร้างให้ต่ำกว่าพระองค์เพียงหน่อยเดียวและดูแลเรา 그러니까 우리가 그 하나님을 보면 아름다울 수밖에 없는 거지요. นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เมื่อเรามองไปที่พระเจ้าจึงเห็นว่างดงามครับ 그러면서요, 이게 5절 전반부라면 5절 후반부에는 뭐라고 돼 있느냐? งั้นอันนี้คือส่วนต้นของข้อ 5 อันนี้แล้วส่วนหลังของข้อ 5ล่ะครับกล่าวไว้ว่าอะไร 하나님보다 조금 못하게 만들 정도가 아니라 이제는 영화와 종기로 우리에게 간을 씌워 주셨다 그랬어요. ไม่ใช่เพียงแค่ต่ำกว่าพระองค์เพียงหน่อยเดียวครับแต่พระองค์ทรงสวมศักดิ์ศรีและความมีอำนาจให้เขาด้วย 우리에게 영화롭게 살도록 우리에게 존귀하게 살도록 간을 씌워줬다는 거예요. พระองค์ทรงสวมมงกุฎให้เราดำเนินชีวิตที่ชอบธรรมและบริสุทธิ์ครับ 그 증거로요, แล้วหลักฐานในเรื่องนี้นะครับ 주의 손으로 만드신 것을 다스리게 하신 거예요. พระองค์ทรงให้เรานั้นปกครองผลงานของพระองค์ 여러분, 우리를 이 땅을 다스리도록 이 땅을 정복하도록 하시겠다는 พระองค์ 거예요. จะทรงให้เราเป็นผู้ที่ปกครองและดูแล 그 증거로 만물을 발 아래 두신 거예요. แล้วหลักฐานนี้คือพระองค์ทรงให้ทุกสิ่งอยู่ใต้เท้าเขา 누가 여러분 발 아래 뒀다는 말이 무슨 말씀입니까? อยู่ใต้เท้าเนี่ยหมายความว่ายังไงครับ 그리스도의 이름이잖아요. คือพระนามของพระคริสต์ครับ 그리스도의 이름이 뭐지요? พระนามของพระคริสต์คืออะไรครับ 모든 만물을 무릎 꿇게 한 이름이에요. เป็นพระนามที่ให้ทุกสรรพสิ่งก้มกราบครับ 그 그리스도와 우리가 함께 할 때 และในตอนที่เราอยู่ร่วมกับพระคริสต์นั้น 마찬가지로 그리스도에게 모든 만물을 그 그리스도의 발 아래 둔 것처럼 เหมือนกับที่พระองค์ทรงให้ทุกสรรพสิ่งนั้นคุกเข่าลงต่อหน้าพระนามของพระคริสต์ 만물을 우리의 발 아래 두시겠다는 พระ 거예요. เจ้าจะเอาทุกสรรพสิ่งไว้ใต้เท้าของเราด้วยเช่นกัน 그 증거를 여호수아는 증거하고 있잖아요. แล้วพระธรรมโยชูวาเป็นหลักฐานครับ 하나님이 모세의 시중이었던 여호수아를 불렀을 때 처음 약속하신 것이 뭐예요? คำสัญญาแรกที่พระเจ้าทรงให้กับโยชูวาในตอนที่พระเจ้าเรียกโยชูวาหลังจากเป็นผู้รับใช้ของโมเสสคืออะไร 네가 밟는 모든 땅을 내가 네게 주었노니 ทุกแผ่นดินที่เจ้าเหยียบย่ำเราได้ให้แก่เจ้าแล้ว 여호수아에게 약속하신 것은 뭐죠? สิ่งที่พระองค์ทรงสัญญาไว้แก่โยชูวาคืออะไรครับ 여호수아에게 약속하신 거는 그 약속을 믿는 자에게 그렇게 하시겠다는 สิ่งที่ 거잖아요. พระองค์ทรงมอบให้แก่โยชูวาคือเราผู้ที่เชื่อในความจริงนี้ พระองค์จะทรงมอบให้แก่พวกเขาด้วย 그 만물을 양과 소로 정하신 게 아니라 더 넓혀서 모든 공중의 새와 바다의 물고기 모든 거 แล้วไม่ใช่เพียงแค่ฝูงแพะแก่ฝูงวัวทั้งสิ้นและสัตว์ป่านะครับแต่รวมถึงสิ่งที่เป็นนกและเป็นปลาด้วย 그 하나님은 말씀으로만 우리에게 영화와 종기로 간을 씌우셨다고 하신 게 아니라 실제 그 증거를 주신 นั่นหมาย 거예요. ความว่าพระองค์ไม่ได้มอบให้แค่ปากเปล่า แต่พระเจ้าให้จริง 문제는 이 사실에 대한 우리 믿음입니다. ๆ แต่ปัญหาคือความเชื่อของเราที่มีต่อเรื่องนี้ครับ 그래서요
이 8편 시편 8편은요. เพราะฉะนั้นในสดุดีบทที่ 8 นี้นะครับ 1절과 9절이 같아요. ข้อ 1 กับข้อ 9 เนี่ยเหมือนกันเลยครับ 그래서 이 시편 8편은요. แล้วสดุดีบทที่ 8 นี้นะครับ 지금까지 7편까지는 탄원시였고 탄식시였는데 จนถึงบทที่ 7 เนี่ยมันคือเพลงแห่งการค่ำควร 이거는 시편 전체에 있어서 처음으로 시작되는 찬양시예요. แต่สดุดีบทที่ 8 นี้เป็นสดุดีบทแรกในพระธรรมสดุดีที่เป็นบทแห่งการสรรเสริญครับ 그래서 시작도 어찌 그리 아름다운지요로 시작했고 끝도 어찌 그리 아름다운지로 끝나는 시예요. มันเลยกลายเป็นว่าจุดเริ่มต้นก็เริ่มต้นจากคำว่าสูงส่งยิ่งนักจดจบก็จบด้วยคำว่าสูงส่งยิ่งนักซึ่งภาษาเกาหลีแปลว่างดงามเช่นนี้นะครับ 그래서 어찌 그리 아름다운지요가 2번 반복되는 거예요. งั้นคำว่างดงามเช่นนี้เนี่ยซ้ำถึง 2 ครั้ง 그러면서 찬양하는 거죠 하나님을요. และสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า 여러분 뭐가 그렇게 아름답습니까? ทุกท่านครับอะไรงดงามอะไรขนาดนั้นครับ 여러분 어제와 뭐 다르게 생각하지 말고요. 어제 오늘 내일만 한번 생각해 ทุ 보세요. กท่านครับไม่ต้องคิดแบบอื่นเลย เอาแค่เมื่อวานวันนี้และพรุ่งนี้ 이 땅에서의 어제의 삶이 아름다웠나요? ชีวิตเมื่อวานของเรางดงามไหมครับ 오늘 사는 삶이 아름답습니까? ชีวิตที่เราใช้วันนี้งดงามไหมครับ 내일 우리가 또 하루가 시작될 텐데요. แล้วชีวิตในวันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มต้นขึ้น 내일 사는 삶이 얼마나 아름다울 것 같아요. ชีวิตที่เราจะใช้ในวันพรุ่งนี้คิดว่าจะงดงามแค่ไหนกันครับ 여러분들이 우리가 질문을 해보면 알잖아요. ถ้าเราตั้งคำถามเราจะรู้ 오늘 내일은 질문하고 과거는 확인해보고 ชีวิตในวันนี้ตั้งคำถามกับวันพรุ่งนี้ก็ตั้งคำถาม แต่ในของเมื่อวานเราต้องยืนยัน 우리가 객관적으로 얘기를 하면요. ถ้าพูดกันโดยตรงนะครับ 어제 우리가 어제죠? เมื่อวาน 비가 왔잖아요. ฝนตก 예. 잠깐 비가 왔는데 ฝนตกแป๊บเดียว 갑자기 사진이 날라왔는데 지붕이 날아간 사진이 แล้ว 왔어요. อยู่ๆก็มีคนส่งรูปไปให้อาจารย์หลังคาโบสถ์เปิด 이 인생이 세상에서 사는 인생이 싸움이라고 우리가 말씀을 แล้วเราก็ 나눴잖아요. แบ่งปันพระวจนะว่าอะไรครับ ชีวิตที่อยู่ในโลกคือการต่อสู้ 무슨 싸움입니까? สู้กับอะไรครับ 우리가 예기치 못했던 자연과의 สู้ 싸움이에요. กับธรรมชาติที่เราไม่ได้คาดถึงด้วยซ้ำ 비가 와서 천정을 뒤엎는데 우리가 무슨 수로 막을 수가 คื 있습니까? อฝนตกและลมพัดและหลังคาปิวหลังคาเปิดเนี่ยเราจะกันยังไง 근데요 여러분 แต่ทุกท่านครับ 세상은 자연과의 싸움을 하면은요 โลกเนี่ยสู้กับธรรมชาติ 자연과의 싸움에서 이길 수가 없지요. งั้นแน่นอนครับว่าโลกไม่สามารถเอาชนะธรรมชาติได้ 지면은 어떻게 되느냐? แล้วถ้าแพ้เป็นยังไงรู้ไหมครับ 그 영향으로 인간과의 싸움이 생겨요 주로. โดยผลกระทบของการแพ้จากธรรมชาติจะนำไปสู่การต่อสู้กับมนุษย์เอง 그 인간과의 싸우지 않으려고 자신과 싸워야 돼요. แล้วเพื่อที่จะไม่สู้กับมนุษย์ก็เลยต้องสู้กับตัวเอง 근데 여러분 แต่ทุกท่านครับ 우리가 성교 속에 있고 이 말씀을 알아듣는 데는 증거로 หลักฐานที่บ่งบอกว่าเราเข้าใจการทำภารกิจเราเข้าใจในพระวจนะ 비록 자연과의 싸움에서는 졌지만 ถึงแม้ว่าเราสู้กับธรรมชาติแล้วแพ้ไป 인간과의 관계에서는 우리는 แต่ 승리했다니까요. ในความสัมพันธ์มนุษย์เรามีชัยชนะ 이 교회에 있었던 사람들은 밤늦게까지 고생을 하고 คนที่อยู่คริสตจักรก็ลำบากจนถึงดึก 외부에서 연락을 받은 우리 장로님들은 서로 연락하면서 ผู้ปกครองที่อยู่ข้างนอกก็ติดต่อกันตลอดเวลา 같이 걱정하고 근심하고 แล้วก็เป็นห่วงด้วยกัน 그 증거가 뭐냐? แล้วหลักฐานในเรื่องนี้คืออะไร 비록 천정은 날아갔었지만 แน่นอนครับว่าหลังคาเนี่ยมันเปิดไปแล้ว 다 정리가 좀 와서 보니까 정리가 แต่ 됐더라고요. มาถึงก็เรียบร้อยแล้ว 그랬더니 그 증거가 뭘로 나타나느냐? แล้วเกิดเป็นหลักฐานแบบไหนอีก 오늘 아침에 와서 보니까요. พอมาดูเช้าวันนี้ครับ 평상시는 목양실로 돼 있은 목양실인 줄 알았는데 โดยปกติเนี่ยมันคือห้องอภิบาล 여러분들이 와서 보시면 그 목양실이 어떻게 돼 แต่ 있느냐? เมื่อทุกท่านเดินเข้าไปดูในห้องอภิบาลทุกท่านจะทราบครับว่าตอนนี้มันกลายเป็นห้องอะไร 치조실로 돼 있어요. มันกลาย 치조실. เป็นห้องสอบสวนไปแล้วครับ 아무것도 없고 상 하나에다 의자 2개. ไม่มีอะไรเลยมีแค่โต๊ะอันหนึงแล้วก็เก้าอี้2ตัว 오늘 강의가 เพ 있으니까요. ราะว่าวันนี้มีบรรยาย 여러분 우리가 비록 어떤 일이 생겨도 ทุกท่านครับไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น 그 일을 놓고 이렇게 웃을 수 있는 이 이유가 뭡니까? เหตุผลที่เราพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่เราหัวเราะกันได้เพราะอะไร 우리가 사람이 좋아서요? เพราะว่าเราชอบกันเหรอครับ 아니에요. ไม่ใช่ 우리에게는 우리를 돌봐주시는 하나님이 계시고 เพราะเรามีพระเจ้าผู้ทรงปกป้องดูแลเรา
우리는 그걸 이길 수 있는 말씀이 있기 때문에 그런 และเรามีพระ 거예요. วจนะที่เอาชนะสิ่งเหล่านั้นได้ เราถึงยิ้มใส่กันได้ครับ 그래서 우리가 찬양이 있다는 게 너무 감사한 거예요. เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่น่าขอบพระคุณครับที่เรามีการสรรเสริญ 여러분 우리가 찬양이 우리 안에 찬양이 있다는 거. ทุกท่านครับการที่มีการสรรเสริญในเรา 그다음에 그 찬양의 대상이 있다는 게 얼마나 감사한 และ 거예요. เรามีเป้าหมายในการสรรเสริญเป็นเรื่องที่น่าขอบพระคุณขนาดไหน 그래서 그 찬양을 받으시는 분이 있고 แล้วก็มีผู้ที่รับการสรรเสริญนั้น 우리는 그 찬양을 드릴 수 있다는 게 얼마나 감사하고 아름다운 และเรา 거예요. สามารถถวายการสรรเสริญนั้นได้มันเป็นสิ่งที่น่าขอบพระคุณขนาดไหนครับ 그래서 우리가 어떤 상황이 오더라도 เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีสถานการณ์แบบไหนเกิดขึ้น 우리가 하나님을 찬양할 수 있고 เราสรรเสริญพระเจ้าได้ 하나님이 그 찬양을 และ 받아주신다면요. พระเจ้ารับการสรรเสริญนั้น 우리가 이 땅 살면서 오는 문제는 งั้นปัญหาที่เราดำเนินชีวิตและเผชิญอยู่ 오히려 그 문제가 아니라 มันจะกลายเป็นว่าไม่ใช่ปัญหา 찬양을 받으시는 하나님의 계획이 되는 거예요. แต่จะกลายเป็นแผนการของพระเจ้าที่รับการสรรเสริญของเรา 근데 오늘 이 시편은 1편이랑 1절이랑 9절이 같다 그랬어요. แล้ววันนี้ก็ได้กล่าวไว้ครับว่าในสดุดีบทที่8เนี่ยข้อ1กับข้อ9เนี่ยเหมือนกัน 이거는 무슨 의미입니까? มีความหมายอะไรครับ 처음과 끝이 같은 거예요. คือการที่จุดเริ่มต้นและจุดจบนั้นเหมือนกันครับ 여러분 이 땅의 문제가 뭐냐? 처음과 끝이 다른 게 문제예요. ปัญหาในโลกนี้คืออะไรคือการที่จุดเริ่มต้นและจุดจบนั้นไม่เหมือนกัน 처음과 끝이 같다는 건 뭐지요? การที่จุดเริ่มต้นและจุดจบนั้นเหมือนกันคืออะไรครับ 알파요 오메가예요. อัลฟาและโอเมก้า 예수님이 자신을 뭐라고 พระเย 표현하시느냐? ซูทรงอธิบายว่าพระองค์ทรงเป็นอะไร 나는 알파요 เรา 오메가가 เป็น 있어요. อัลฟาและโอเมก้า 그 얘기는 뭐죠? หมายความว่า 처음이 있으면 여러분 끝이 있다는 ถ้ามีจุด 거예요. เริ่มต้นจะต้องมีจุดจบ 반드시 끝이 온다는 거예요. และจะมีจุดจบเกิดขึ้นอย่างแน่นอน 그러면서 알파요 오메가는 처음과 끝이면서 동시에 뭐냐? 시작과 완성이에요. อัลฟาและโอเมก้าเป็นจุดเริ่มต้นและจุดจบ และในเวลาเดียวกันก็เป็นจุดเริ่มต้นและความสมบูรณ์ด้วย 끝이 있는데 끝이 끝으로 끝나는 게 아니라 그 처음 시작하신 분이 끝까지 마지막에 완성하시겠다는 และ 거예요. จุดจบนั้นจะไม่ใช่จบลงแค่จุดจบเท่านั้น แต่ผู้ที่เริ่มต้นนั้นจะทำให้สิ่งเหล่านี้สำเร็จต่อไป 그래서 처음과 끝이 같은 เพราะฉะนั้นการที่จุดเริ่มต้นและจุดจบเหมือนกัน 그 증거가 뭐냐? 영원인 거예요. หลักฐานในเรื่องนี้คือการเป็นนิรันดร์ครับ 어떻게 우리가 영원 속으로 들어갈 수 เรา 있습니까? เข้าไปอยู่ในนิรันดร์การได้ยังไงครับ 처음과 끝이 같은 분이 우리를 끝까지 완성시켜 나가시겠다는 거예요. ผู้ที่เหมือนเดิมตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงจุดจบนั้น พระองค์จะเป็นคนนำพาเราไป 그 모든 것이 어디에 있느냐? 주의 이름 앞에 있는 거예요. และทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่ต่อหน้าอะไรต่อหน้าพระนามของพระองค์ครับ 여러분 아까 2절에 대적자라는 얘기가 나왔어요. ทุกท่านครับในข้อ2เนี่ยพูดถึงคู่อริถูกไหมครับ 여러분 누가 대적자인 줄 ทุก 아십니까? ท่านรู้ไหมครับว่าใครเป็นคู่อริ 누가 하나님의 대적자인 줄 รู้ 아세요? ไหมครับว่าใครคือคู่อริของพระเจ้า 주의 이름을 부르지 않는 자가 하나님 보시기에 대적자인 คนที่ 거예요. ไม่ออกพระนามพระองค์ครับคือคู่อริในสายพระเนตรของพระองค์ 그렇다면 งั้น 주의 이름을 부르는 자는 하나님이 어떻게 인정을 하시는 줄 아세요? ผู้ที่ออกพระนามของพระองค์รู้ไหมครับว่าพระเจ้ายอมรับแบบไหน 하나님의 은혜로 부른 거지 그것도 우리가 부르고 싶어서 부른 겁니까? พูดตรงๆการที่เราเรียกหาพระองค์ได้ก็เป็นพระคุณของพระองค์ไม่ใช่เริ่มต้นจากตัวเราเองด้วยซ้ำ 전에는 우리도 주의 이름을 외면했던 เมื่อก่อน 자들이잖아요. เราเคยเป็นผู้ที่เมินเฉยต่อพระนามของพระองค์ 근데 하나님의 은혜로 แต่โดยผ่านพระคุณของพระเจ้า 주의 이름을 부를 수 있는 자가 됐어요. เรากลายเป็นผู้ที่เรียกพระนามของพระองค์ได้ 그래서 하나님은 우리를 주의 이름을 부르게 하셔놓고 우리를 무엇이라고 얘기했느냐? แล้วพระองค์ทรงเรียกเราที่เป็นผู้ที่ออกพระนามของพระองค์และเรียกเราว่าอะไร 우리를 향해 하나님보다 조금 못한 자로 บอกกับเราว่าเป็นผู้ที่ต่ำกว่าพระองค์แต่หน่อยเดียวครับ 하나님이 우리를 그렇게 인정해 พ 주시는 ระเจ้า 거예요. ยอมรับว่าเราเป็นแบบนั้น 그리고 덧붙여서 우리에게 영화와 종기로 간을 씌워 주시는 거예요. และมากไปกว่านั้นทรงสวมศักดิ์ศรีและความมีอำนาจให้กับเราด้วย 그래서 이 주의 이름을요. 야, 여러분들이 이게 진짜 믿어지면 ถ้าเราเชื่อในพระนามของพระองค์จริงๆนะครับ 우리는 진짜 이 주의 이름을 입으로 부르는 게 아니라 가슴으로 부르는 거예요. เราจะ 가슴. ไม่เรียกพระนามของพระองค์ด้วยปากครับ แต่เราจะเรียกพระนามของพระองค์ด้วยใจ 왜냐? รู้ไหมครับว่าทำไม 너무 아름다운 이름이기에. เพราะมันเป็นนามที่งดงามเหลือเกินครับ 여러분 진짜 아름다우면 입으로 감탄하잖아요. ทุกท่านครับถ้ามันงดงามจริงๆเนี่ยเราจะมีคำอุทานจากปากเรา
여러분 감탄할 수 있다는 이게 복이에요. การที่เราอุทานได้เนี่ยแหละพระพรแล้ว 여러분 우리가 이런 어찌 그리 아름다운지요라고는 감탄할 수 있다는 이게 การ 복이라니까요. ที่เราบอกว่าสูงส่งยิ่งนักหรืองดงามอะไรเช่นนี้คำอุทานเนี่ยแหละครับคือสุดยอดแล้ว 이게 입으로 하는 게 아니라 이제 가슴으로. แล้วสิ่งนี้ไม่ใช่เพียงแค่ปากแต่ด้วยใจ 이 땅에 여러분 무엇이 그렇게 아름답냐 이거예요. ทุกท่านครับในแผ่นดินโลกนี้มีอะไรงดงามเช่นนั้นบ้างครับ 우리가 과거에 무엇이 그렇게 아름다웠어요? ในอดีตมีอะไรงดงามขนาดนั้นบ้าง 현재 우리에게 무엇이 그렇게 แล้วใน 아름답습니까? ตอนนี้อะไรงดงามขนาดนั้นสำหรับเราครับ 앞으로 우리가 미래를 두고 봤을 때 무엇이 그렇게 แล้ว 아름다울까요? ในอนาคตที่เราจะเผชิญอะไรกันที่งดงามขนาดนั้นครับ 내가 하나님을 알지도 못할 때 ในตอนที่เราไม่แม้กระทั่งรู้จักพระเจ้า 우리를 준비시킨 그 하나님이 아름다운 พ 거예요. ระเจ้าผู้ทรงเตรียมเราไว้นั่นแหละงดงาม 우리는 연약하기 그지없어서 아무것도 할 수 없는 우리를 เราที่อ่อนแอจนกระทั่งไม่สามารถทำอะไรได้แม้แต่นิดเดียว 하나님이 하나님보다 조금 못한 존재로 우리를 인정해 주시는 그게 아름다운 การ 거예요. ที่พระเจ้าทรงยอมรับว่าเราต่ำกว่าพระองค์เพียงหน่อยเดียวนั่นแหละคืองดงาม 그리고 우리의 미래를 และอนาคตของเรา 영화와 종기로 가는 씌어 พระ 주시겠다는 องค์ทรง 거예요. สวมเราทรงสวมเราด้วยศักดิ์ศรีและความมีอำนาจให้แก่เรา 그런 하나님이 아름다운 거고 그런 하나님이 아름답다고 고백하는 그게 아름다운 และการที่ 거죠. เรามองพระองค์เนี่ยแหละคือความงดงาม และการที่พระองค์ทรงให้เราเป็นแบบนี้แหละคือความงดงาม 그래서 이 사실이요 우리의 과거와 현재와 미래를 놓고 고백해야 되는 시편 기자의 고백이 아니라 우리의 고백이 돼야 เพ 되네요. ราะฉะนั้นคำสารภาพในสดุดีบทที่ 8 นี้จะไม่ใช่คำสารภาพของผู้เขียนครับแต่ต้องเป็นคำสารภาพของเรา โดยมีอดีตปัจจุบันและอนาคตของเราอยู่ในนี้ 하나님은 하나님의 일을 힘을 가진 자와 하신 적이 없어요. พระเจ้าไม่เคยทำการงานของพระเจ้ากับผู้ที่มีอำนาจครับ 가장 연약하다고 하는 자, แต่เหล่าผู้ที่ขึ้นชื่อว่าอ่อนแอที่สุด 가장 부족하다고 하는 자를 그 사실을 인정하는 자와 하나님은 하나님의 일을 하신 거예요. และพระเจ้าทรงทำการงานของพระเจ้าร่วมกับเราผู้ที่ยอมรับว่าตนอ่อนแอที่สุด 우리가 다시 한번 무엇이 어찌 그리 아름답습니까? อีกครั้งหนึ่งครับว่าอะไรกันครับที่งดงามขนาดนั้น 하나님을 만나지 않았더라면 ถ้าเราไม่ได้พบกับพระเจ้า 그 그리스도를 이 십자가를 알지 못했다면 ถ้าเราไม่รู้จักไม้กางเขนขององค์พระเยซูคริสต์ 영원히 제 가운데 우상 섬기면서 살았을 수밖에 없었던 우리 ชีวิตของเราที่จะต้องดำเนินชีวิตนมัสการลูกเคารพมาโดยตลอด 그런 우리를 감히 하나님보다 조금 못한 존재로 เราที่เป็นแบบนั้นแต่พระเจ้ากลับเรียกว่าต่ำกว่าพระองค์หน่อยเดียว 그것만 해도 우린 감사한데 แค่นั้นก็น่าขอบพระคุณแล้ว 거기에다 영화와 종기의 간을 씌워주신 ในนั้น 하나님 พระองค์ทรงสวมศักดิ์ศรีและความมีอำนาจให้เราด้วย 그냥 씌워주신 것이 아니라 주의 이름으로 우리에게 그렇게 하신 거예요. และไม่ใช่เพียงแค่สวมให้เท่านั้น แต่โดยพระนามของพระองค์ 여러분 이름은 뭐예요? ทุกท่านครับนามคืออะไรครับ 나를 책임지는 게 뭐예요? อะไรคือสิ่งที่รับผิดชอบเราครับ 내 이름이에요. ชื่อเราเนี่ยแหละครับ 내 이름을 누가 책임지느냐? 내 이름이 나를 책임져요. ชื่อเราเนี่ยแหละครับที่รับผิดชอบตัวเรา 하나님을 누가 책임지느냐? แล้วใครรับผิดชอบพระเจ้า 하나님의 이름이 책임지는 พระ 거예요. นามของพระเจ้าครับที่รับผิดชอบ 하나님이 주의 이름으로 우리를 책임지셨기 때문에 และเพราะว่าพระองค์ทรงรับผิดชอบเราด้วยพระนามของพระองค์ 그걸 믿는다면 ถ้าเราเชื่อในเรื่อง 그게 นี้ และ 믿어진다면 ถ้าเราเชื่อได้ 주의 이름만큼 아름다운 것이 이 땅에 없다는 거야. ในโลกนี้ไม่มีอะไรงดงามไปกว่าพระนามของพระองค์แล้วครับ 그래서 날마다의 삶이 우리의 인생 전체의 삶이 주의 이름을 찬양하는 저와 여러분들이 되시기를 예수 그리스도의 이름으로 เพราะฉะ 축복합니다. นั้นขออวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่ชีวิตของเรานั้นจะอยู่ในพระนามอันงดงามขององค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา 이때 이제 어찌 그리 아름다운지요 찬양이 딱 나와줘야 맞는 건데 จริงๆมันต้องมีเพลงสรรเสริญมาแล้วสดุดีบทที่ 이 언어의 소통이 좀 있다 보니까 8 แต่เนื่องจากว่ามันมีปัญหาในด้านของภาษานิดนึง 그래서 여러분 가정에서 한번 개인적으로나 가정에서나 한번 어찌 그리 아름다운지요 이 찬양을 들으시면서 정말 하나님 앞에 우리 개인의 고백이 우리 가정의 고백이 우리 교회의 고백이 되는 큰 은혜를 누리시기를 예수 그리스도 이름으로 ขออวยพรใน 축복합니다. พระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่ทุกท่านจะลองกลับไปฟังเพลงสรรเสริญนี้ และได้รับพระคุณร่วมกันในส่วนตัวครอบครัวและคริสตจักรของเราด้วยกันนะครับ 하나님 감사합니다. ขอบพระคุณพระเจ้า 시편 기자의 어찌 그리 아름다운지의 고백이 아닌 우리의 고백이 되게 하여 ขอ 주옵소서. ให้คำสารภาพที่ว่า
พระองค์ทรงงดงามเหลือเกินนี้จะเป็นคำสารภาพของเราไม่ใช่เพียงแค่ในพระธรรมสดุดี 하나님이 우리를 인정해 주신 그 인정받는 삶으로 살아가게 하여 ขอ 주옵소서. ให้ชีวิตของเราจะเป็นชีวิตที่ได้รับการยอมรับจากพระองค์ 예수 그리스도 이름으로 อธิษฐาน 기도드립니다. ในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.